สวัสดีทุกคนครับคลิปนี้เราจะมาคุยอัปเดตนะครับเกี่ยวกับ Proxmox Version Environment เวอร์ชัน 8.4 นะครับเวอร์ชัน 8.4 เนี่ยเป็นเวอร์ชันที่ผมเห็นพัฒนาการของ Proxmox เห็นวิวัฒนาการเห็นพัฒนาการของความตั้งใจที่เขาทำนะครับเทคโนโลยี Virtualize มาให้สำหรับยุคใหม่นะผมเห็นความตั้งใจมากก็คือ Roadmap ที่เขาวางไว้มันดีนะผมบอกเลยน่าใช้มากซึ่งผมเองก็ใช้ Proxmox แล้วนะครับในปัจจุบันจึงกล้าพูดว่ามันเวิร์กและมันดีและมีการ implement ด้วยพี่รัก implement นะครับให้ลูกค้าของพี่รักอยู่แล้วนะครับถ้าไหนสนใจในแง่ของการ implementation จากคนที่เข้าใจจริงๆก็ติดต่อผมได้นะครับหลังไมค์ได้นะโอเคทำไมเราถึงต้องมาคุยว่าเวอร์ชัน 8.4 มันมีอัปเดตแล้วนะแล้วมันมีอะไรที่น่าสนใจนะครับก็เพราะว่านะในตอนนี้หลายๆองค์กรเองนะครับจะเจอปัญหาเช่นเดียวกันที่พี่ได้ทำคลิปก่อนหน้าก็คือ VMware เองเนี่ยเขาเหมือนกับฮาราคีรีตัวเองนะครับแล้วเขาก็เทลูกค้าจำนวนไม่น้อยเลยนะครับแล้วก็กะว่าจะเหลือไว้แค่ลูกค้ารายใหญ่ๆอะไรประมาณนั้นแหละดังนั้นจะมีคนนะครับที่จะต้องจ่ายเงินถ้าหากจ่ายเงินมากถ้าหากต้องการที่จะใช้ VMware ต่อนะครับจำนวนไม่น้อยนะครับที่กำลังทบทวนคิดอยู่แน่นอนอาจจะมีคนใช้ต่อแต่จำนวนมากพอสมควรที่จะไปโซลูชันอื่นหาทางเลือกอื่นๆและพี่ลักกล้าบอกเลยว่า Proxmox เองจากที่ implement และใช้งานจริงมานะใช้งานจริงมาwork stable เสถียรนะครับเสถียรหรือไม่มันอยู่ที่ความสามารถในการออกแบบความสามารถในการ implement ประสบการณ์ที่ handle นะครับมันไม่ใช่ว่าใครอยากจะทำให้มัน stable มันก็ stable ได้ในแง่ของการ implement set up อย่างนี้นะครับแต่คุณจะเชื่อใจได้หรือไม่นะครับพี่รักเองประสบการณ์ถึงกล้าพูดอย่างนั้นนะมันไม่ใช่ว่าใครจะทำให้มันดีและเสถียร stable ก็ได้อยู่ที่ประสบการณ์นะครับดังนั้นเรื่องพวกนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญนะโอเคเรามาเข้าสู่เนื้อหากันแต่นะก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหามีรบกวนพวกเราหน่อยครับท่านไหนที่เข้ามาดูครั้งแรกนะครับอยากจะขอความช่วยเหลือตรงที่ว่าเข้ามาที่ Tech Adopt นะครับ subscribe ช่อง Tech Adopt ไว้หน่อยนะครับช่องนี้เป็นช่องที่ให้ความรู้เกี่ยวกับด้าน IT ในเชิง how to รวมทั้งการสอนด้วยนะ how to แล้วก็สอนด้วยนะครับดังนั้นเป็นเนื้อหาที่เราความรู้ประสบการณ์มาแบ่งปันกันนะครับดังนั้นความรู้มันไม่ใช่ความรู้หรือประสบการณ์ที่มือใหม่นะครับเราเป็นคนที่มีประสบการณ์อยู่แล้วเอามาแชร์มาเล่าดังนั้นพวกเราบริโภคความรู้ที่ได้ถูกกันกรองได้ถูกใช้งานมาแล้วมันสามารถเอาไปใช้งานได้จริงแน่นอนนะใช้งานได้จริงแน่นอนนะครับคิดว่าเป็นประโยชน์กับพวกเราอย่างแน่นอนทั้งคนที่ทำงานด้าน IT คนสนใจด้าน IT มีประโยชน์หมดแหละนะครับท่านไหนที่เข้ามาแล้วนะครับซับใครแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งไว้แจ้งเตือนนะครับอันนี้พวกเรามีประสบการณ์ร่วมกันทุกคนถ้าไม่กระดิ่งมันก็ไม่เตือนนะครับและถ้าท่านไหนสนใจอยากซัพพอร์ตช่อง Tech Adopt และการซัพพอร์ตมีคุณประโยชน์มี benefit นะครับมี advantage ให้ก็คือจอยเสร็จปุ๊บเนี่ยโดยการจอยเป็น membership ของ Tech Adopt มีอยู่3ระดับแฟนพันธุ์แท้สาวกและก็ VIP นะครับเป็นอยากสนับสนุนช่องตั้งแต่เป็นแฟนพันธุ์แท้เลยนะครับสนับสนุนได้ที่50 บาทต่อเดือนเป็นสาวกนะครับพูดง่ายก็คือผมมีเอาจริงนะสาวกเยอะที่สุดณปัจจุบันนะครับก็ต้องขอบคุณพวกเราในน้ำจิตน้ำใจที่นะครับสนับสนุนกันด้วยนะครับแล้วก็ VIP 750 บาทต่อเดือน VIP ก็มีบ้างปรับปลายนะครับเข้ามาออกไปแต่ผมก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามาแล้วก็ซัพพอร์ตกันนะครับก็มีทั้ง3แบบเลยนะครับที่ซัพพอร์ต Tech Adopt ปัจจุบันไม่น่าเชื่อใช่ไหม750 บาทต่อเดือนมีคนซัพพอร์ตนะครับแต่ว่าสิ่งที่ผมพยายามที่จะทดแทนให้ได้ก็คือการที่เอาคอร์สเรียนนะครับคอร์สเรียน Windows Server 2022นะครับจากที่มีความเข้าใจเล็กน้อยนะครับถ้าเรียนคอร์สนี้นะจะสามารถที่จะjump start ตัวเองนะครับสามารถที่จะมีความรู้และเข้าใจเอาไปทำงานได้เลยนะคนที่สนใจสาย Windows Server System Active Directory อะไรพวกนี้นะครับซึ่งก็ถือว่าแอดวานซ์นะคอร์สนั้นน่าสนใจมากนะครับเดิมทีเป็นคอร์ส 4,000 บาทนะครับเอามาให้เรียนเริ่มตั้งแต่50 บาทต่อเดือนก็เรียนเยอะนะแล้วก็อีกอันนึงก็คือที่กำลังทำอยู่ตอนนี้คือ Proxmox นะครับมี8 EP แล้วนะครับจะค่อยๆสะสมไปเรื่อยๆเป็นเนื้อหาที่ออกแบบสำหรับ
ใช้งานได้จริง hand on lab นะครับตอนนี้กำลังทำเลยแล้วก็นะครับพยายามทำทุกสัปดาห์ให้มีเนื้อหานะครับตอนแรกทำเนื้อหายาวแต่หลังๆมาไม่ยาวแล้วเพื่อให้มันได้อะไรเต็มๆจากเนื้อหาที่ไม่ได้ยาวมากนะครับไม่เยินเยอะอะไรพวกนี้นะครับพัฒนากันไปนะครับขอบคุณพวกเรานะครับอย่าลืมนะครับสนับสนุน Membership โดยกดปุ่มจอยทำผ่านคอมพิวเตอร์เท่านั้นนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อนะครับก็เล่าให้ฟังอย่างนี้ครับว่าผมเองเนี่ยมีความตื่นเต้นกับนะครับการมีเวอร์ชันใหม่ๆของ Proxmox ค่อนข้างมากนะครับพี่รักเองเนี่ยเริ่มตั้งแต่ Proxmox ในเวอร์ชัน 6.4 นะครับ implement ครั้งแรกก็เวอร์ชัน 6.4 ในเวอร์ชันนั้นจะเห็นชัดเจนนะครับว่านะครับ GUI ของ Proxmox เองเนี่ยนะครับยังไม่สามารถ handle งานเนี่ยได้ 100% ยังบางอย่างยังต้องใช้คำสั่งนะครับยังต้องใช้ command ซึ่ง command มันไม่ได้ยากอะไรหรอกนะครับไม่ได้ยากอะไรเลยนะครับรวมทั้ง document ต่างๆของ Proxmox ผมว่าโคตรดีเลยนะครับในเวอร์ชัน 6.4 เรา implement ก็ success นะครับมีเซิร์ฟเวอร์อยู่ประมาณ 6-7 โหนดเลยนะที่ implement ตอนนั้นนะครับซึ่งตอนนี้ก็ยังใช้อยู่ในเวอร์ชันนั้นนะครับรวมทั้งตอนนั้นก็ implement พวกเสร็จพวกนี้ด้วยนะครับแล้วก็มีหลายๆแห่งที่ implement ก็คือมี2โหนด3โหนดบ้างนะครับซึ่งโดยแต่ละที่ดีไซน์อาจจะมีความแตกต่างกันเนื่องจากข้อจำกัดของที่ลูกค้าของพี่รักเองเนี่ยมีฮาร์ดแวร์ที่มันต่างกันนะครับมันอาจจะไม่ได้เอื้ออำนวยในการที่จะ implement อย่างเช่นเป็น set storage software defined storage หรืออะไรพวกนี้นะครับบางที่อาจจะมี stand storage ก็ยังใช้ได้อย่างนี้นะครับเป็นต้นหลังจากนั้นมาก็มีการพัฒนาเป็นเวอร์ชัน7และก็มาสู่เวอร์ชัน8โดยเฉพาะเวอร์ชัน8มันมีความตื่นเต้นระว้าวก็คือว่าเราสามารถนะครับจำไม่ได้ 100% มันน่าจะเริ่มต้นตั้งแต่เวอร์ชัน 7.3.4 แล้วมั้งนะครับหรือ8นะครับเวอร์ชัน8กันได้ทำคลิปอยู่เราสามารถที่จะ migration นะครับ migration VMware นะครับมายัง Proxmox ได้โคตรง่ายเห็นไหมผมต้องบอกว่าเขาเจ๋งนะครับในเวอร์ชัน 8.0 เนี่ยรองรับการย้าย Virtual Machine จากนะครับ VMware มายังProxmox ได้แบบง่ายทำได้จากหน้าจอ Management เลยนะครับกลับไปดูได้นะคลิปของพี่รักมีวิธีการ how to นะครับนั่นแหละเห็นไหมเขาใส่ใจหลังจากนั้นเองเนี่ยนะครับ Proxmox ก็มีการประกาศให้คนใช้งานได้ชื่นใจว่าเฮ้ยเขาเองเนี่ยได้โคได้เวิร์กร่วมกันกับเทคโนโลยีแบ็กอัพแบรนด์ดังนั่นก็คือ Veeam นะครับซึ่ง Veeam เองก็ประกาศออกมาในเวอร์ชันใหม่นะครับพวก Veeam Foundation นะครับว่า Veeam สามารถที่จะแบ็กอัพ Proxmox ได้แล้วปัจจุบันก็ได้แล้วนั่นแหละดังนั้นนะครับโอ้มันจะดีอะไรขนาดนั้นนะครับดีอะไรขนาดนั้นนั่นคือสิ่งที่ Proxmox มีการพัฒนามาเรื่อยๆจนกระทั่งตอนนี้เวอร์ชัน 8.4 เวอร์ชัน 8.4 มีการพัฒนาอะไรหลายๆอย่างให้สะดวกมากขึ้น GUI นั้นนี่มีความลื่นไหลมากขึ้นสมัยก่อนยุค 6.x 7 ต้นยังคงต้องไปคอมมานด์อะไรบางอย่างเพราะมันรู้สึกว่ามันยังไม่ถูกแก้บั๊กแต่เขามีเวอร์ชัน minor change เยอะมากเลยนะฮะ minor change เยอะมากนะครับแล้วก็ตอนนี้นะครับสิ่งหนึ่งที่เขาปรับปรุงพัฒนาสำหรับเวอร์ชันนี้นะครับจริงๆมันมีด็อกิเมนต์หลายๆตัวอันนี้เป็นเวอร์ชัน Proxmox ที่เขา launch มานะครับ Proxmox Virtual Environment 8.4 Available เนี่ยนะครับ เขาประกาศที่กรุงเวียนนาประเทศออสเตรียนะวันที่ 9 เมษายน 2025 ก็ก่อนสงกรานต์นิดนึงนะครับ Proxmox เป็น Enterprise Software เป็น Enterprise Software นะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็ถูกพัฒนาอย่างต่อเนื่องและ Release เวอร์ชัน 8.4 ขึ้นมาซึ่งนะครับชูจุดเด่นหลายๆอย่างและไฮไลท์ก็คือ1เลย Live Migration with Mediate Device นะครับ Mediate Device หรือมีคอนเซปต์ตรงนี้นะครับอันนี้ปกติคำว่า Live Migration เนี่ยเราจะพูดถึง High Availability หรือ HA เนี่ยนะครับถ้าเรามีหลายๆโหนดนะครับโหนดที่ VM-Gate ของเรามันทำงานอยู่เนี่ยเราสามารถ Live Migration ไปอีกโหนดหนึ่งโดยที่ VM เนี่ยมันยังทำงานอยู่ได้คำว่า Live Migration คือโดดใช้จากการใช้ทรัพยากรของเครื่องปัจจุบันไป
เครื่องที่1เครื่องที่2เครื่องที่3เครื่องอื่นน่ะที่ไม่ใช่เครื่องเดิมทำแบบออนไลน์ได้เลยนะครับทำแบบออนไลน์ได้เลยซึ่งปกติทำได้อยู่แล้วในแง่ของนะครับ VM Virtual Machine Live Migration หรือเขาเรียกว่านะครับเหมือนใน VMware ก็มีใช่ไหม Migrate นะครับ Live Migration โยกตอนนี้นะอยู่โฮสต์ที่1โฮสต์ที่1มีแพลนจะอัปเกรด Memory หรือ RAM นะครับนะก่อนที่จะชัตดาวน์มันทำไงเราก็ทำการย้ายแบบไลฟ์ก็คือสดๆเลยจากเซิร์ฟเวอร์เครื่องที่1โหนด1ไปโหนด2หรือโหนด3ก็แล้วแต่ที่เรามีโหนด1ก็จะว่างเราก็ชัตดาวน์มันนะครับแล้วเราก็ไปเพิ่มแรมพอเราเปิดขึ้นมาแล้วก็มา manual live migration กลับมาที่โหนด1นะครับหรือคุณจะทำกันนะครับหักดิบปิดโหนด1เลยแล้วใช้ฟีเจอร์ HA แต่เรื่องการปิดเลยเนี่ยไม่แนะนำเพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เป็น HA มันก็คือ VM Cache มันจะต้องรีบูตตัวเองสักระยะหนึ่งแล้วกลับไปมันจะมีการรีบูตนะฮะคอนเซ็ปต์มันก็คล้ายๆกันนะแล้วมันก็จะไปออนไลน์ที่โหนดอื่นนะครับอันนี้ไม่แนะนำนะครับเพราะว่าเราสามารถที่จะเครื่องเซิร์ฟเวอร์มันไม่ได้พังกลางอากาศดังนั้นแผนก็คือว่าเราก็ไลฟ์ migration ของ virtual machine ไปที่โหนดที่2ที่3ด้วยตัวเราแบบควบคุมได้เลยทันทีนะครับทำในเวลาปกติได้ทันทีนะครับไม่กระทบกับงานนะไม่กระทบกับงานเลยทีนี้เนี่ยนะครับแล้วไอ้ Live Migration Which Media Device มันหมายความว่าไงมันให้พวกเรานึกถึง Virtual VDI นะครับ Virtual Desktop หรือ VM นะครับที่เราสร้างขึ้นมาแล้วโหนดที่เราสังกัดอยู่ในตอนนี้มี GPU เราอาจจะพัฒนา AI Machine Learning อยู่นะครับบนเซิร์ฟเวอร์ Proxmox อาจจะมี NVIDIA นะครับหรือ AMD MI นะครับที่เป็น Enterprise GPU อยู่นะครับเราอาจจะใช้อยู่ที่โหนดที่1อยู่ตอนนี้นะครับ Virtual Machine เครื่องนี้ไม่ใช่มีแค่CPU RAM Network ละมันยังมีนะครับพวก NVIDIA vGPU อันนี้พูดถึง GPU ของ NVIDIA โดยเฉพาะเลยดังนั้นค่ายอื่นไม่ต้องพูดถึงนะตอนนี้เขาพัฒนามาให้ใช้กับ NVIDIA นะครับโหนดที่1มี NVIDIA อย่างเช่นอาจจะมีนะครับอะไรนะ NVIDIA A100 นะครับหรือ S200 เป็นชื่อ S200 หรือเปล่านะจำไม่ได้ฮะแป๊บนึงใช่เลย NVIDIA S200 หรือ A100 หรือรุ่นใดก็ตามถ้าเซิร์ฟเวอร์นั้นมีนะครับแล้วก็มี Ryzen ของ NVIDIA นะครับแล้ว Proxmox เนี่ยมา integrated ให้สามารถนะครับอันนี้น่าจะเป็น Virtual GPU เดิมทีเนี่ยเวลาเราจะใช้การ์ดจอพวกเนี้ยถ้าไม่ใช่การ์ด GPU พวกเนี้ยนะครับอันเวอร์ชันก่อนหน้าอาจจะต้องทำลักษณะเขาเรียกว่าอะไรนะ Part 2ในเวอร์ชันนี้นะครับถ้าเรามีเลเซนเดี๋ยวต้องไปดูเชิงลึกอีกทีหนึ่งจะมาอธิบายให้ฟังอีกทีนะครับถ้าเป็นเชิงลึกมันจะมีไดรเวอร์เนี่ยนะครับเนี่ยเขาบอกเลยนะ NVIDIA vGPU Helper นะครับถ้าเรามีเครื่องที่1มี GPU device เครื่องที่2มี GPU device เครื่องที่3มี GPU device เอาเป็นว่าคลัสเตอร์นี้มี3โหนดมี GPU หมดทุกเครื่องลงไดรเวอร์นะครับของ NVIDIA vGPU เรียบร้อยนะครับดังนั้น GPU รุ่นเดียวกันนะต้องรุ่นเดียวกัน3โหนดนะครับอย่างเช่นเรามี S200 3โหนดนะครับเรามี Virtual Machine นะครับหลายเครื่องนะครับยกตัวอย่างสักเครื่องหนึ่งเครื่องนั้นใช้ GPU profile สมมุติ8 กิกรันงาน AI Machine Learning อะไรก็แล้วแต่เป็น vGPU เครื่องนั้นหรือเอาไปรันซอฟต์แวร์พวก SolidWorks หรืออะไรพวกนี้แล้วแต่นะครับที่รันพวก 3D 3D นะครับ Virtual Machine เครื่องนี้ในความหมายนิยามของคำว่า Live Migration Media ก็คือเดิมทีเนี่ยเราจะ migration เครื่องที่มี GPU ไปเครื่องอื่นมันได้ไหมไม่ได้ตอนนี้ Proxmox ทำให้มันได้คุณกำลังรัน Virtual Machine ซึ่งใน Virtual Machine นะครับมีการดึง vGPU ของ NVIDIA H100 สมมุตินะเพราะเขาพูดถึง NVIDIA เนาะนะครับ H100 มาใช้กำลังประมวลผลอยู่นะคุณสามารถ migration
สดๆเลยจากโหนดที่ 1 ไปยังโหนดที่ 2 โดยโหนดที่ 2 ก็จะต้องมี GPU ของ NVIDIA H100 ด้วยกันและติดตั้งไดรเวอร์ให้เรียบร้อยมันสามารถ migration อย่างนี้ได้เลยนี่แหละความเจ๋งอันนี้เลยนะครับอันนี้เลยนะครับผมบอกเลยว่าสุดยอดมากและเขาจะเป็นที่นิยมนะครับเขาจะเป็นที่นิยมเพราะยุคนี้ใครก็ตามที่พัฒนา AI คุณซื้อเซิร์ฟเวอร์มานะครับ1เซิร์ฟเวอร์นะครับมี GPU โคตรแพงนะครับดังนั้นการที่เรามีเทคโนโลยี vGPU มันสามารถที่จะซอยนะครับ GPU เนี่ยให้เป็น virtual GPU ได้เราแทนที่เราจะมี1เครื่องแล้วจอง GPU ได้1อันเลยเท่านั้นใช้เงินได้แค่นั้นนะครับพอมันมีฟีเจอร์นี้มันจะทำให้เราสามารถสร้าง virtual machine นะครับและ assign GPU profile ให้กับ virtual machine หลายๆเครื่องทั้ง Windows ทั้ง Linux ได้หมดเลยแล้วมันเอาไปแยกการทำงานมันคุ้มนะครับเนี่ยฟีเจอร์นี้เจ๋งนะครับโดยรายละเอียดว่า how to ทำเช่นไรมีโอกาสนะครับจะทำให้ดูนะครับมีโอกาสทำให้ดูเดี๋ยวหาเครื่องเซิร์ฟเวอร์ที่มันมี GPU กันนะครับเล็งๆไว้อยู่เหมือนกันแต่เนื่องจากมันราคาแพงนะครับTechAdopt ก็ยังไม่สามารถซื้อได้นะครับต้องหาสปอนเซอร์นะต้องหาสปอนเซอร์นิดนึงตรงนี้หรือใช้เวลานิดนึงนะครับต่อมาอันที่2นะครับเขาบอกว่า API for third party backup solution เขาจะมี API กลางเอาไว้ให้ซอฟต์แวร์แบ็กอัพรายใดก็ตามที่สนใจนะครับ call API เขาได้เพื่อพัฒนาเรื่องระบบแบ็กอัพดังนั้นนอกจาก Veeam นะครับซึ่ง Veeam เขาน่าจะมีการตกลงกับทาง Proxmox ไว้ก่อนแล้วเขาก็คอผ่าน API นั่นแหละคอผ่าน API นั่นแหละนะครับปกติ Proxmox เขาจะมีแบ็กอัพแต่ของตัวเองอยู่แล้วนะครับเนี่ยมี Product Backup นะถ้าใครไม่เคยดูนะเนี่ยมี Product Backup อยู่แล้วนะครับเดี๋ยวนะ Productมาดู Product ของ Proxmox มันมีเรื่องดาวน์โหลดนะเรามีดาวน์โหลดสิเนี่ยเขามี Proxmox Backup Server อยู่แล้วของเขาเองซึ่งเขาพัฒนาถึงเวอร์ชันอะไร 3.4 แล้วนะครับซึ่งไอตัวนี้ก็ดีน่าสนใจและพี่รักลองใช้แล้ว stable เหมือนกันเราอาจจะไม่คุ้นเคยในตอนแรกแต่พอใช้ไปมันก็ลื่นก็ง่ายนะครับความหมายของตรงนี้ก็คือมี API ให้เวนเดอร์อื่นๆไม่ว่าจะเป็น Proxmox นะครับสมมุติArcServe อยากมาซื้ออยากมาใช้ก็มีการพัฒนาดึงเอา API ไปใช้สมมุติแบรนด์อื่นๆที่ในตลาด Veritas นะครับหรืออื่นๆนะฮะในตลาดที่จำไม่ได้แล้วหรือNagivo นะจะแบ็กอัพ Proxmox ในอนาคตคงมีผลิตภัณฑ์ให้เราเลือกใช้สำหรับแบ็กอัพ Proxmox กันหลายค่ายแหละข้อดีเลยนะครับข้อดีเลยนะครับซึ่งก็จะทำให้ตัว Proxmox เองเนี่ยเป็นที่นิยมมากขึ้นนะครับ Word IOFS นะครับ Directory Path 2 เหมือนกับนะให้ Virtual Machine นะครับ Connect เข้าไประหว่างโฮสต์นะ Virtual Machine สามารถนะครับแชร์ไฟล์นะ Directory ต่างๆระหว่างโฮสต์กับ VM ที่มันรันอยู่ได้นี่ดีนะนี่ดีเลยสมมติเครื่อง Virtual Machine นั้นนะครับอยากจะดึงไฟล์ที่อาจจะเก็บอยู่ใน ZFS สมมตินะก็สามารถดึงแบบตรงได้เลยอันนี้สะดวกนะครับนี่ครับเขาบอกว่า Model Linux Guest Support นะครับ Video out of the box Windows Guest need additional software นะถ้าเป็น Windows เองเนี่ยนะถ้า Linux มันสามารถทำ Word IOFS Directory ได้เลยแต่ Windows อาจจะต้องติดตั้งซอฟต์แวร์เพิ่มมันน่าจะเป็นWord IO VM Guest ติดตั้งนะครับเดี๋ยวถ้ามีโอกาสได้ใช้และทำให้ดูจะทำคลิปให้ดูนะตรงนี้นะครับแล้วก็มาพร้อมกับนะอยู่บน Debian เวอร์ชัน 12.10 นะครับเห็นไหม Operating System ที่รันProxmoxเองก็พัฒนาได้อย่างยอดเยี่ยมได้ดีมากแล้วก็เอาเวอร์ชันใหม่มานะครับ Debian นี้มีการพัฒนาตลอดอยู่แล้ว
นะครับแล้วก็มีเวอร์ชันที่ stable หรืออะไรเงี้ยนะครับและอีกยาวเลยนะครับและอีกยาวเลยนะครับที่สำคัญนะครับพอกม็อกเนี่ยดีมากเวลาพอกม็อกมีการอัปเดตเขาอัปเดต2 ส่วนนะพวกเราส่วนแรกก็คือฝั่ง kernel ของ OS นะครับมีการอัปเดตอยู่เนืองๆมีการแก้บั๊กมีนั่นนู่นนี่นะครับซึ่งก็จะทำให้เราปลอดภัยนะครับโดยการแบ็กอัพทำผ่านหน้าจอไม่ใช่แบ็กอัพพูดผิดโดยการอัปเดตทำผ่านหน้าจอการอัปเดตของพอกม็อกเลยซึ่งมันดียังไงมันก็ดีตรงที่ว่าระบบบริหารจัดการพอกม็อกทำมันก็จะมีขั้นตอนในการอัปเดตแล้วไม่กระทบกับโปรดักชันไงซึ่งเคยทำคลิปให้ฟังแล้วนะไอ้ตรงนี้นะครับนะเนี่ยนั่นแหละครับนี่คือข่าวคราวว่ามันมีใหม่อะไรบ้างหลักๆก็มี1 2 3 4นะครับนะพวกเราติดตามไปเรื่อยติดตามช่องเทคกับเราไปเรื่อยจะได้ความรู้นะครับที่จะมาเดี๋ยวหลังจากนี้อะไรที่มันเป็นฟีเจอร์ใหม่ๆถ้ามันมีอุปกรณ์พร้อมหรือสถานการณ์พร้อมผมจะทำคลิปให้ดูนะครับคุณติดตามคุณจะเห็นคลิปพอคุณเห็นคลิปมันง่ายนะครับมันง่ายในการที่คุณจะไปต่อยอดนะครับใครอยากจะได้ความรู้เชิงแอดวานซ์เป็น Membership คุณจะได้เห็นเยอะกว่าโอเคนะครับเจอกันในคลิปหน้าครับมีอะไรดีจะมาเล่าอีกทีหนึ่งสวัสดีครับ